เดี๋ยวมาสอนอัปเกรดพรสวรรค์คางามิล่างโซนนะครับอันนี้จะเป็นล่างโซนนะครับแล้วก็เดี๋ยวสอนอเวกด้วยนะครับว่ามันดียังไงนะโอเวอร์ท็อปอัพโปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะโอเวอร์ท็อปอัพฮะมาที่แถวแรกก่อนเลยนะครับผมมาที่สกิลแรกถ้าดังของมันต้องมีบอกเลยครับถ้าดังมันต้องมีคางามิโซนเนี่ยมันเป็นตัว all around นะครับมันเป็น power ช่วยทำแต้มนะมันไม่ใช่ power แบบ support นะครับมันคือ power ช่วยทำแต้มนะครับผมก็คือทำแต้มรองนั่นเองนะครับผมถ้าดังก็จะมีจังหวะ 1-2 นะครับอย่างเงี้ยต้องอัพนะครับอันนี้ต้องอัพนะเนี่ยถ้าดังจะต้องอัพนะครับถ้าดังแรกก็ต้องอัพนะครับมันจะเปลี่ยนมิติการถูกบล็อกนะครับฝ่ายตรงข้ามก็จะต้องเดาว่ามันจะใช้สกิลอะไรนะครับอันนี้เป็นแพสซีฟโดนตบแล้วก็ส่งนะครับไหนวะอันนี้เป็นแพสซีฟโดนตบใช้ไฟสเต็ปสแลมดังแล้วถูกบล็อกจะมีโอกาสส่งนะเนี่ยเป็นโอกาสติดนะครับแต่ผมเห็นคนติดอยู่นะประมาณ10 เกมติดลูกอันนี้โดนตบแล้วหลบได้นะแล้วก็ส่งก็ตามนี้โอกาสทิกเกอร์ 3%เฮ้ยโอกาสติดมันเยอะนะเนี่ย 10% เลยอัพเต็มอ่ะโดนตบ10 ครั้งการบล็อกได้1 ครั้งอ่ะก็ลองดูว่ามันคุ้มไหมนะครับผมในอันเนี้ยถ้างบน้อยมากๆผมแนะนำจนถึงท่านี้ก็หากินได้แล้วนะดัง1และ2เนี่ยฮะดัง1และ2หากินได้แล้วอ่ะมาแถวที่2นะครับผมส่วนไอการบล็อกนั่นน่ะผมแนะนำให้ท้ายๆเลยก็ได้เพราะว่าต้องมีท่าอื่นที่จำเป็นมากกว่านะครับอันนี้จะเป็นไรคอสซ้ายขวาได้ดังแป๊บนึงนะอันนี้ลองเปิดล่างโซนได้3 ทีใช่ไหมได้แล้วคัดเข้าในแล้วดังเลยอันนี้ล่างโซนนะครับทำได้ถ้างบน้อยตรงนี้นะครับผมงบน้อยนะผมแนะนำให้มีแค่ครอสซ้ายขวาก็โอเคแล้วสำหรับงบน้อยนะครอสซ้ายขวาแล้วก็เอาดังด้วยอันนี้ด้วยจะได้ดังอันนี้รู้สึกว่ามันจะดังได้2 จังหวะนะครับได้1 กับ 2ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะกดได้ทีนึงจะเป็นอีกท่าหนึ่งอันนี้ก็ถึงท่าเนี้ยงบน้อยนะส่วนใครงบเยอะก็ต้องไปลงโซนก่อนนะครับแล้วก็มาอัพเลี้ยงคัดเข้าในแล้วก็เลี้ยงคัดดังอันนี้มันจะเร็วมากนะครับในการไดรฟ์ซ้ายขวาแล้วคัดดังส่วนใหญ่เขาจะไปรอใต้แป้นเราจะเลี้ยงซ้ายขวาแล้วเราก็จำชูดได้มันจะโล่งบ่อยนะครับผมอันนี้สายแบบเริ่มมีงบประมาณแล้วกันเนาะแล้วก็มันจะได้ค่าพลังสกิลด้วยนะครับเนี่ยกระโดดขึ้นทันทีเพื่อทำการดังคู่แข่งตอบสนองไม่ทันนะครับจะได้พลังงานค่าสกิลเอามาทำบ้าอะไรวะเราเปิดล่างโซนไปแล้วอันติมันเป็นอันติดังอีกทีหนึ่งตอนล่างโซนโอเคอันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญพลังงานเราเปิดล่างโซนเราก็เท่แล้วไม่ต้องอันติดังก็เท่ได้2 คะแนนเหมือนกันมาแถวที่3นะครับแถวที่3จะเป็นเกมลับนะครับตัวคางามิเป็นตัวลูกครึ่งออลราวนะครับเกมลับควรจะมีนะครับผมก็เกมลับบล็อกอันนี้บล็อกในควรอัพนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเปิดโซนบล็อกในแล้วก็ดัชได้นี่นะก็คือตบแล้วเราเก็บบอลเองไม่ต้องรอเพื่อนตบนะครับผมอันนี้เปิดโซนตบดีขึ้นนะยืนนานทำให้มีการบล็อกเยอะขึ้นเหรออัตรารบกวนเพิ่มขึ้นเวลาบล็อกไม่โดนอันนี้เกมลับอ่ะมันควรจะมีเลยแหละไอตัวคามิอ่ะเพราะว่าคามิมันตบได้จริงนะครับผมถ้าเราตบเป็นนะเว้ยแต่ถ้าตบไม่เป็นอาจจะไม่เหมาะกับ power นะเราอาจจะต้องไปเล่นตำแหน่งอื่นนะครับตัวนี้ต้องเล่นเกมลับด้วยนะอันนี้เข้าไปทำท่าดังแล้วก็ชูดหน้าห่วงไม่เห็นใครทำนะใครทำมีเทคนิคเล่นพิมพ์บอกหน่อยนะไอ้เข้าไปมุดหน้าห่วงชูดอะไรอันนี้แคทแอนชูดขอบอลชูดทำแต้มรองอาจจะมีหลุดบ้างในการแคทแอนชูดนะครับแล้วก็ขอบอลชูดหลอกปั๊มเฟกขึ้นไปดังปึ๊บขอบอลไดรฟ์น่าสนใจว่ะอันนี้ถ้าใครแบบจะเล่นแบบจริงจังมันควรจะมีจนถึงขอบอลได้แบบนี้นะขอบอลได้แล้วก็จะได้อีกนะครับเลี้ยงได้อีกนะครับผมในการเล่นมิติเล่นมันจะเยอะขึ้นไปตรงข้ามจะจับเกมลุกเราไม่ได้นะครับแล้วก็ตอนเปิดโซนอัพจนถึงท่านี้จะมีท่าชุดอย่างเงี้ยได้ใช้จริงนะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามจะคิดว่าเราดังซึ่งมันดัง OP มากล่างโซนนะส่วนใหญ่เขาก็จะดังกันใช่ไหมล่ะ
อันเนี้ยเอาไว้ใช้แบบบางเวลาได้ในการขอบอลได้ไปได้มาขอบอลครอสแล้วก็ยิงด้วยอัลติเมทตอนเปิดล่างโซนนะครับใครเล่นจริงจังควรจะมีนะช่วยทำแต้มได้นะครับผมขอบอลเลี้ยงไม่ได้อีกเหรอเอ้าสกิลคูลดาวน์ทับกันเหรอถ้าขอบอลเลี้ยงแล้วมันเลี้ยงไม่ได้อีกเราจะขอบอลเลี้ยงทำไมอ่ะอันนี้แชทบอกมาว่าขอบอลเลี้ยงแล้วมันเลี้ยงไม่ได้อีกอ่ะมีใครเล่นคางามิโซนปะมันขอบอลเลี้ยงแล้วมันเลี้ยงได้อีกปะคือในรูปวิดีโอคูลดาวน์มันรีเซ็ตมันเลี้ยงได้อีกอ่ะมีป้าพิมพ์บอกหน่อยดิใครเล่นคางามิโซนอยู่ขอบอลเลี้ยงแล้วมันเลี้ยงธรรมดาได้อีกไหมพร80อัพไปแล้วเหรอโอ้ถ้าขอบอลเลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่ได้อีกก็ยากหรือเปล่าวะแต่ว่าเราต้องการท่าเนี้ยไอ้ไซส์สเต็ปชูตเนี้ยอันเนี้ยดีมากครับท่าเนี้ยอ้าวนี่เขาบอกขอบอลเลี้ยงแล้วสามารถเลี้ยงได้อีกครับคนนี้เขาบอกว่าพร 80% แล้วขอบอลเลี้ยงไม่ได้แต่อีกคนนึงบอกว่าเลี้ยงได้อีกคนบอกเลี้ยงไม่ได้ผมคางามิอันดับ2ประเทศมันเลี้ยงได้ไหมเซนขอบอลเลี้ยงอะทำหลายตัวไหมดันตัวเดียวให้สุดก็แล้วแต่เราเลยแต่ถ้าโซโล่แรงควรจะมี2ติดคูลดาวน์5 วิขอเลี้ยงจากปลุก2แล้วเลี้ยงต่อได้โอเคจบแค่นั้นแหละไม่นับคูลดาวน์อ่ะก็ต้องเอาเวกขั้น2นะครับจะเป็นขอบอลเลี้ยงแล้วเลี้ยงได้นะเท่ากับว่าสายคางามิอ่ะมันต้องช่วยทำแต้มได้นะมันควรจะอัพจนถึงท่านี้เลยนะครับผมเพราะว่าเราจะขอบอลเลี้ยงได้เลี้ยงแล้วก็ไปเลี้ยงแล้วไซส์สเต็ปชูตพวกนี้มันจะปิดยากนะครับก็คือต้องมีขอบอลเลี้ยงก่อนแต่ต้องเอาเวกขั้น2นะครับผมอันนี้เซนมาตอบเองนะอ่ะแล้วก็ไปที่อัลติเมทนะครับผมอุ้ยมันใช้พรเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้คางามิซึ่งตัวมันออลาวมันต้องเล่นเกมรับด้วยอะพรน้อยเล่นไม่ได้เนี่ยแถมมีอัลติเมทของมันด้วยท่าอะไรมันเนี่ยอุ้ยแถบดังต้องมีนะเว้ยเนี้ยเปิดอัลติเมทแล้วแถบดังได้บ่อยนะเว้ยท่าในทิปอินดังของมันเนี่ยกดได้บ่อยนะตัวคางามิอ่ะแล้วมันได้แต้มเลยไม่ต้องลุ้นนะถ้าเราเล่นเป็น2ปล่อยบอลอันเนี้ยควรจะมีเลยฮะอันเนี้ยช่วยเพื่อนนำแต้มได้ดีซ้ำเพย์ได้ดีแบกน้องๆได้ดีโหมันใช้เยอะอยู่นะเนี่ยค่าพลังงานสกิลบวก15โอ้โหพี่ว่าอาคางามิเนี่ยอัลติเมทเนี่ยมันต้องลงจนถึงพลังงานบวก15ใช่ไหมแล้วแถมต้องใช้รูนที่แพงด้วยพลังงานเริ่มต้นบวก25%รูนนั้นน่ะไม่อย่างนั้นอันติมันมาไม่ทันนะเว้ยกว่าอันติมันจะมาเนี่ยหลังจากทำคะแนนครั้งแรกเริ่มเกมโดยคามิจะได้รับพลังงานไม้ตายเพิ่มขึ้นอีกบวก5 พอยต์เนี่ยพวกเนี้ยสำคัญนะเว้ยพวกพลังงานเริ่มต้นของคางามิอ่ะใช้พรโคตรเยอะเลยอ่ะใครพรน้อยพี่ว่ามันไม่เก่งอะคางามิมันควรจะต้องอัพหลายท่าเลยทั้งทำแต้มทั้งเลี้ยงไดนะครับทั้งบล็อกนะครับแล้วก็มาอันติอย่างนี้ด้วยพรเยอะเลยนะเนี่ยกว่าจะเล่นได้อาจจะมีบางท่าบางแถวที่ไม่ต้องอัพหรืออัพไม่สุดเฉลี่ยแล้วก็ใช้พรเยอะอ่ะมาดูอเวกันนะครับผมว่าเราไม่ค่อยเจอคนเล่นเมื่อโจมตีครั้งนี้สามารถแอสซิสต์ของเพื่อนร่วมทีมได้รับบวก5บุกเข้าเป้าพิเศษขณะเดียวกันทำแต้มได้พลังงานบวก3โอเคเมื่อโจมตีครั้งนี้มาจากแอสซิสต์เพื่อนร่วมทีมอันนี้น่าจะหมายถึงเราทำแต้มได้แล้วเพื่อนร่วมทีมได้แอสซิสต์หรือเปล่านะการบุกเข้าเป้าพิเศษบวก5จะได้รับการบุกเข้าเป้าพิเศษบวก5แล้วก็ขณะเดียวกันการทำแต้มได้รับพลังงานเพิ่มเติมบวก3 พอยต์อันนี้มันเขียนแปลมาไม่ดีนะครับอันนี้น่าจะหมายถึงว่าถ้าเราแอสซิสต์ได้หรือว่าเพื่อนแอสซิสต์ให้เราไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะเราจะได้บัฟบวก 5% บุกเข้าเป้าแล้วก็ทำแต้มอัลติเมทเพิ่มขึ้น3 พอยต์นั่นเองเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเป็นแบบเป็นแพสซีฟเสริมเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเล่นจริงมันก็ต้องแต่งเพลย์เล่นกันอยู่แล้วตามสถานการณ์นะมันก็จะช่วยให้เราได้อันติมาไวหน่อยช่วยเพิ่มเข้าเป้า 5%แต่ก็ตามนั้นอ่ะมันไม่ได้เยอะขอบอลค้างไว้จะดรายได้นี่ไงก็คือต้องเอาเวกขั้น2คากามิในการเล่นช่วยเกมลุกที่มันมีความหวือหวานะครับผมก็ต้องเอาเวกขั้น2มันจะเลี้ยงได้เยอะมากนะพี่เคยเจอคางามิในแรงนะเขาเลี้ยงยิงนอกด้วยแล้วก็ดังในด้วยโคตรน่ากลัวนะปิดยากมากดังในมันดังไกลแล้วก็ท่าดังมันตบยากนะครับแล้วมันมีท่าดังหลายท่านะครับคางามิเข้าสู่โซนความสามารถในการกระโดดระดับพ
พรสวรรค์จะได้รับการเพิ่มขึ้นอีกทำให้ระยะการใช้งานของสกิลดังทั้งหมดเพิ่มขึ้นโอ้โหอันนี้ควรเลยนะเนี่ยดังไกลขึ้นอ่ะเนี่ยที่พี่เจอเนี่ยมันเขาเลี้ยงข้างนอกไว้เลี้ยงแบบเลี้ยงแล้วก็ไซส์สเต็ปชูดใช่ไหมพอเลี้ยงไอ้ฝ่ายตรงข้ามดันเข้าในเขาไซส์สเต็ปชูดเลี้ยงแล้วเขาเข้าไปดังมันไกลมากอ่ะตอนมันดังอ่ะคือมันยืนไกลมากโซนปิดมันยากอ่ะแล้วยิ่งเล่น2ปล่อยบอลแล้วมีคางามิที่แบบมีพรนะเว้ยโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยฮะแต้มไหลอ่ะอันนี้เอาเวกขั้น4จะช่วยเรื่องเกมรับนะบวกวิ่ง5ด้วยนะเว้ยเกมรับดีขึ้นนะเราโซนพื้นที่ได้ดีขึ้นแม้คู่แข่งกระโดดขึ้นมาดังหรือไลอัพข้างหน้าแล้วยังสามารถไล่ตามทันทีแล้ววิ่งไปด้านหน้าคู่แข่งบล็อกได้อ๋อมันเป็นพาสซีฟบล็อกเว้ยดูดิคือเราสามารถตบองศามากขึ้นนะครับก็คือตบจากข้างหลังได้นะเนี่ยแล้วมันจะเป็นพุ่งไปตบข้างหน้าแทนนะโอ้โหถ้าเอาเวกขั้น4เกมรับเฟี้ยวเลยนะครับถ้าเอาแบบฟูลเลยนะเว้ยตัวเนี้ยเอาเวกขั้น4ควรจะมาเลยฮะขั้น2นี่สายช่วยทำแต้มได้ขั้น4นี่ช่วยเกมรับได้ตบใต้แป้นสำคัญมากเกมนี้น้องๆดังกันอย่างเดียวเลยรับถ้าไม่ตายใหม่เป็นโซนแบบปาบอลดังอะไรเงี้ยอันนี้ไม่สำคัญก็ได้บัฟแพสซีฟรีบาวบวก5นะครับอันนี้เอาเวกขั้น5ก็ได้ค่าจำเมื่อถูกคู่แข่งโยกล้มหรือชนเซทำให้สามารถกระโดดมาบล็อกคู่แข่งได้โอเคก็คือมันไม่ติดสตันนะครับคูลดาวน์30 วินาทีถ้าเวกขั้น5โดนเลี้ยงล้มฝ่ายตรงข้ามยิงตอนเราล้มใช่ไหมขึ้นมาบล็อกได้เลยหรือโดนชนเซมันเป็นยังไงวะโดนแพสซีฟชนล้มเหรอดังแล้วติดชนล้มแล้วขึ้นมาตบ3อีกทีอย่างนี้เหรอน่าจะโอเคก็สำคัญนี่เลยเอาเวกขั้น4นะครับผมฟูเลยตามนี้เลยนะครับตัวเล่นมันแน่นอนถ้ามีท่าครบแล้วก็เอาเวกขั้น4นะบอกเลยว่ามันเป็น1ตัวทำแต้มที่แบกทีมได้ทั้งทำแต้มทั้งรีบาวนะครับผมแล้วทั้งเล่นเกมรับตบก็ดีใต้แป้นตบดีมากนะคางามิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ต้องการรูนที่ดีนะครับรูนพลังงานเริ่มต้นที่เยอะนะครับผมตามนี้ก็ถ้าพลังงานเริ่มต้นไม่เยอะนะครับเล่นจนจะจบเกมอยู่แล้วเหลือแค่30 วิสุดท้ายเรามาเปิดล่างโซนแบบนี้คือไม่มีประโยชน์นะครับก็มันห่วยไปเล่นล่างแรกเก่งกว่านะครับผมแต่ถ้ามีรูนที่ดีนะครับเล่นสัก2 นาทีหรือว่านาทีกว่าแล้วอันติได้เลยนะแบบนี้คือดีนะครับไม่ควรจะไหลเกินครึ่งเกมเวลามันก็ควรจะเปิดโซนได้เร็วนะยิ่งเปิดเร็วเท่าไหร่เรายิ่งเก่งเท่านั้นนะสำหรับคางามินะครับถ้าไม่เปิดโซนค่อนข้างห่วยแล้วกันคางามิร่างแรกเก่งกว่านะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาสอนอัพพรสวรรค์ตัวละครคิเซนะครับแล้วว่าแล้วต้องเอาเวทเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันพร้อมกันแถวแรกเลยนะครับคิเซนะครับจะเป็นหมุนดังอันนี้ต้องมีนะครับผมถ้าหากินแดดดังต้องมีนะครับรีเวิร์สดังต้องมีนะครับผมโอเคก็แถวแรกอัพให้เต็มได้เลยนะครับสำหรับตัวละครคิเซนะครับแถวแรกอัพเต็มมิติการเล่นใต้แป้นมาเต็มมีทั้งหมด3จังหวะนะครับจะมีหมุนดังมีไดดังนะครับผมแล้วก็จะมีท่านี้เป็นรีเวิร์สแบ็กดังแบบนี้แถวที่2นะครับผมอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเลี้ยงละอันนี้จะเป็นไรคลอสซ้ายขวาใช่ไหมซ้ายขวาโอเคคลอสซ้ายขวาต้องมีนะครอสซ้ายขวาอันนี้ขอบอลเลี้ยงถ้าอัพจนถึงท่านี้ได้แล้วก็จะมีครอสซ้ายขวาได้นะครับอันนี้มิติของการเล่นซ้ายและขวาแล้วก็ใต้แป้นจะครบแล้วแต่ตัวละครมันต้องการสเต็ปแบ็กด้วยนะครับผมก็คืออันนี้สำหรับงบน้อยแล้วกันครอสซ้ายและขวานะครับผมก็สามารถเปิดช่องเล่นให้ตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วเพราะมันจะมีท่าดังใต้แป้นทั้งหมด3ท่านะครับผมก็คืออัพจนถึงตรงเนี้ยแถว1เต็มแถว2จนถึงตรงเนี้ยก็สามารถเฉิดฉายได้บางแรงนะครับผมมาดูแถวที่3กันอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกมรับละสตีลระวังสตีลอันนี้ไม่ต้องสนใจไอแถวนี้สตีลไม่ต้องอัพเลยอินเตอร์เซปยาวๆเลยเนี่ยไอแถวเนี้ยแถวที่3ไม่ต้องอัพเลยสำหรับใครที่งบน้อยนะครับเอาไว้อัพทีหลังสุดเลยนะครับซึ่งมันใช้งานจริงไม่ค่อยคุ้มกับบัตรที่อัพก็คือมันต้องอัพทีหลังนั่นเองนะครับโอเคอันนี้เลยนะครับผมใครจะเล่นแบบเต็มสูบนะครับอัพจนถึงตรงนี้นะครับผมนี่ฮะจะมีสเต็ปแบ็กแล้วก็เลี้ยงซ้ายและขวาได้นะครับอันนี้จะทำลูปเต็มได้คอบอลเลี้ยง
step back นะครับ cancel แล้วก็ไปเลี้ยงอีกทีหนึ่ง step back shoot นะครับมันจะเป็นมิติของการอยู่ซ้ายสุด cross มาขวาสุด step back shoot ได้อยู่ขวาสุด cross มาซ้ายสุด step back shoot ได้อะไรประมาณนี้นะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามยืนโซนไม่เป็นก็ตามไม่ทันนะครับผมโอเคสำหรับคิเซนะครับท่ายอดนิยมเลยฮะมาดูแถว ultimate กันแม้คู่แข่งจะใช้สกิลรับโจมตีพื้นฐานคิเซเรียวตาสามารถก๊อปสกิลปรับปรุงใช้ได้ขนาดคลองบอลไม่สามารถก๊อปปีสกิลแอริอุฟได้โอเคใช้สกิลรับโจมตีพวกแคทแอนด์ชูตป่ะไม่ใช่แอริอุฟก๊อปได้แม้คู่แข่งใช้สกิลโจมตีทิกเกอร์ได้ในขณะในสถานะพิเศษคิเซเรียวตาสามารถก๊อปปี้ได้เพอร์เฟกต์โจมตีทิกเกอร์แล้วจะหมายถึงการเลี้ยงเหรอไม่แน่ใจทิกเกอร์เป็นโอกาสติดไม่ใช่หรอวะแต่มีเวลาคูลดาวน์ที่นานขึ้นนะครับผมไอพวกอันติเมทเนี่ยผมว่าไปลงไอสกิลที่ผมบอกแถวข้างบนก่อนดีกว่านะครับแล้วอันติมาลงทีหลังนะซึ่งคิเซเนี่ยมันไม่ได้มีจุดเด่นในการก๊อปอันติเล่นเป็นหลักนะครับแต่มันมีจุดเสริมในการก๊อปอันติเล่นทำให้ฝ่ายตรงข้ามเดาทางยากแต่มันมีคูลดาวน์มันเล่นได้ไม่ทุกเพลย์นะครับส่วนไอ้พวกสกิลครอสซ้ายขวาหรือว่าสเต็ปแบ็กแล้วก็เลี้ยงต่ออะไรพวกเนี้ยมันสามารถเล่นได้ทุกเพลย์นะครับผมก็อัพไอ้พวกนั้นจะคุ้มกว่าใครสายงบน้อยนะครับผมก็ไปอัพเลี้ยงก่อนสเต็ปแบ็กแคนเซิลก่อนนะครับอันติเบตค่อยมาลงทีหลังนะครับผมอันนี้ต้องอัพสกิลเมื่อกี้มีคนถามว่าอัพสกิลส่งยังไงนะครับอัพสกิลจนถึงท่านี้นะครับก๊อปสกิลมาสามารถส่งได้นะครับผมนี่ฮะใครเคยเล่นสแลมดังก์มันก็คือสกิลที่ลูกเขาว่าร่าง2ก๊อปมาแล้วเราใช้ปั๊บเรากดหลอกส่งได้นะครับผมโอเคอันติก็มีแค่แบบเป็นพวกพาสซีฟเป็นหลักนะแล้วก็มีบล็อกอันนี้เหมือนลูกเขาว่าร่าง2หรือเปล่าวะก๊อปสกิลใครแล้วบล็อกดีขึ้นไหมหลังจากเรียวตาคิเซเรียวตาใช้สกิลดังที่ก๊อปปี้มาเขาจะคุ้นเคยกับท่านั้นเมื่อคู่แข่งใช้ท่าดังนั้นอีกครั้งหนึ่งเขาจะบล็อกมันอย่างดุดันยิ่งขึ้นเหมือนไอ้ลูกเขาว่าร่าง2เลยใครเคยเล่นสลัมดังคือก๊อปสกิลดังเข้ามาใช่ไหมแล้วก็เขามาดังเราจะตบได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยโอกาสชนกระเด็น 2% ด้วยก็ตามเนี้ยไออันติก็เอาไว้ที่หลังความแนะนำผมก็คือให้อัพข้างบนมาก่อนอันติก็ใช้แค่อันนี้ก่อนลดคูลดาวน์กับบุกเข้าเป้าตรงเนี้ยใช้ตรงนี้ก่อนนะครับส่วนไอ้พวกเนี้ยค่อยมารันทีหลังก็ได้ถ้าเรามีสเต็ปแบ็กแล้วก็แคนเซิลเลี้ยงได้แล้วก็มีลูปเลี้ยงคอสซ้ายขวาได้มีดังใต้แป้น3จังหวะได้บอกเลยว่าแค่นี้มันก็ครบเครื่องแล้วนะครับผมหรือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ได้นะครับในการเล่นมิติถ้าแรงล่างๆเนี่ยมิติการดัง3จังหวะมันตบยากมากนะครับก็ลองดูเลือกกันนะครับผมถนัดกันไหนจัดกันนั้นได้เลยนะครับอันนี้จะเป็น awake นะครับ awake ขั้นที่1นะครับใช้สกิล copy แต่ละแบบทำคะแนนได้เปอร์เซ็นต์การเข้าเป้าของสกิล copy ทั้งหมดในเกมนี้จะบวก1โอเคก็คือใช้สกิลที่ก๊อปมาทำแต้มแล้วก็จะแม่นขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทีละ 1% โอเคเมื่อ copy สกิลหลายแบบที่ต่างกันสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเข้าเป้าได้ไม่จำกัดนะครับผมโอเคยิ่งก๊อปยิ่งเก่งนี่มันพี่จีนชัดๆก๊อปเกรด Aถ้าใครจะเล่นคิเซผมแนะนำให้ awake ขั้น2ขั้นต่ำขั้น2นะครับแล้วก็ up skill ที่มัน step back เนี่ยเลี้ยงแล้วก็ step back ออกมาแบบนี้นะครับมันจะใช้ fade away ได้นะครับผมมันจะต่อลูปที่ผมบอกนะครับขอบอลเลี้ยง step back cancel แล้วก็เลี้ยงอีกทีนึง step back shoot นะครับผมมันจะกว้างมากๆมันจะต้องดาวซ้ายและขวาซึ่งปิดคนเดียวหลายตัวละครตามคนเดียวไม่ทันนะต้องมีเพื่อนช่วยโซนนะสำหรับตัวคิเซนะครับผมมันจะเป็นลูปที่กว้างมากๆครับawake ขั้น2นี่ต้องมีเลยฮะสเต็ปแบ็กชูตของคิเซเรียวตาจะใช้ท่าทางเฟดเอาเวที่มีความยากสูงจะทำให้คู่แข่งป้องกันยากมันก็จะเป็นท่านี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าไม่ awake มันจะเป็นจัมชูตป่ะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะไม่ใช่ท่าเนี้ยมันจะไม่ใช่ท่าเนี้ยแต่จำไม่ได้ว่ามันจัมชูตได้ไหมแต่คิดว่าน่าจะได้แต่ว่าเป็นแบบจัมชูตธรรมดาที่ไม่ใช่เฟดเอาเวแบบไกลขนาดเนี้ยมันปิดยากนะไอเฟดเอาเวไกลแบบเนี้ยโดนตบยากด้วยถ้าเขาไม่แบบว่าเดาว่าเราเฟดเอาเวเลยนะโดนตบยากมากเมื่อคู่แข่งใช้สกิลที่คิเซเรียวตากอฟอยู่ในปัจจุบันใช้การโจมตีพาร์ทภายใต้สกิลนั้นอะไรคือโจมตีพาร์ทวะ
คิเซเรียวตาจะได้รับ 8% โอกาสตัดบอลคิเซเรียวตาจะได้รับ 8% โอกาสตัดบอลโอเคก็คือตัดบอลเพิ่มขึ้น 8% บวกระยะตัดบอล 0.5 เมตรนะครับผมอันนี้ก็เป็นพาสซีฟเฉยๆก็เฉยๆอ่ะพี่ก็เห็นมันไม่ได้ตัดบ่อยขนาดนั้นอันนี้เอาเวขั้น 4อันนี้ไร้สาระไว้เหยียบลมเนี่ยเห็นแล้วขึ้นเลยไอ้ขั้น 4ข้ามไปเลยมาเหยียบลมอะไรหลังจาก Copy แล้วจะมีกลไกโยกล้มเช่นเดียวกันและใช้ค่าพาร์ทสูงของคิเซเรียวตาจำนวนการโยกล้มหากโยกล้มคู่ต่อสู้สำเร็จการโจมตีครั้งนี้จะได้รับอัตราเข้าเป้าเลี้ยงล้มและยิงแม่นขึ้นอันนี้ไม่จำเป็นเกี่ยวกับอเวกพวกนี้ไอ้ขั้น5เฉยๆมีก็ได้ไม่มีก็เฉยๆเล่นเกมหนึ่งมันล้มสัก2 ทีผมก็น้ำตาจะไหลแล้วแถมมันล้มบางทียังทำแต้มไม่ได้เลยคิเซเรียวตะรับบอลโทโมฮอคค้างไว้ขอบอลแอร์เรอูฟเหรอเลือกได้แอร์เรอูฟดังหรือแอร์เรอูฟเฟดเอาเวย์ขึ้นไปฮอปปุ๊บเฟดเอาเวย์โอเคอันนี้น่าจะกอล์ฟสกิลมาปะฮอปแล้วใช้สกิลต่อได้ฮอปแล้วดังได้กระโดดไปข้างหน้าทันทีเพื่อรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมแล้วทำดังในท่าขวานสงครามขณะเดียวกันในช่วงกระโดดไปข้างหน้าสามารถต่อด้วยสกิล Copy ได้โอเคก็คือสามารถใช้สกิลขอบอลเนี่ยฮอปเข้าไปปุ๊บแล้วก็ใช้สกิลที่ Copy มา Copy ท่าอะไรมาก็จะใช้เป็นท่านั้นนะครับมันก็จะมีมิติการเล่นเพิ่มขึ้นนะครับเอาเวกขั้น6นะครับก็คิเซนะแนะนำ Awake ขั้น2นะครับผมสามารถเฉิดฉายได้แบบ full option แล้วเนาะส่วน Awake ขั้น6เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนใช้สกิลฮอปเข้าไปแล้วก๊อปสกิลมาหรือว่าฮอปเข้าไปแล้วก็ขึ้นดังอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นคนใช้ส่วนใหญ่คิเซมีท่าดัง3ท่าอยู่แล้วนะครับมีทั้ง reverse ดังนะครับผมมีทั้งดังธรรมดาโทโมฮอคแล้วก็หมุนตัวดังนะครับซึ่งมันต้องเดาอยู่แล้วอะซึ่งมันตบยากนะจริงแล้วมันไปเพิ่มท่าฮอปมามันก็เยอะเกินไปหรือเปล่าด้วย Awake ขั้น6ผมว่ามันเปลืองเกินไปนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคิเซนะครับลองเลือกอัพกันดูเดี๋ยวจะสอนอัพตัวละครมูราซากิบาระนะครับผมตัวนี้เป็นเซนเตอร์รุ่นปฏิหารที่ใช้พรน้อยแล้วกันเนาะกับไม่ต้อง Awake ก็เล่นได้นะครับผมหรือจะ Awake ก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทีเด็ดยังไงนะแถวแรกเลยนะครับท่าแรกจะเป็นท่าของเกมรับนะครับอันนี้ต้องมีนะเซนเตอร์ต้องมีบวกระยะบล็อกด้วยนะครับตรงนี้ฮะอันนี้ตบข้างหลังทะลุถึงหัวใจฮะต้องมีนะครับสำหรับตัวนี้เดินช้านะเวลาไปโซนเขาอย่างเงี้ยมันเดินช้านะครับตบข้างๆได้นะครับก็ควรจะมีนะครับผมอันนี้จะเป็นพอรีบาวต้องมีนะเซนเตอร์ต้องมีนะครับรีบาวระยะรีบาวต้องมีนะครับไอ้ตบข้างๆเราเอาไว้ที่หลังก็ได้นะแต่ว่ามาอัพตบอันแรกก่อนแล้วก็มาอัพพวกรีบาวก่อนนะครับผมตัวนี้จะเป็นแท็บดังเป็นทิปอินดังนั่นเองนะครับอันนี้นะช่วยซ้ำในการทำแต้มนะครับผมถ้าพอน้อยมากๆก็อัพแค่ถึงท่าระยะรีบาวตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพอจะมีงบประมาณท่านี้เป็นแท็บดังจะช่วยให้เราเนี่ยชนะมากขึ้นนะครับในเกมลุกนะครับเกมนี้มันยิงไม่ค่อยลงชูดโล่งยังไม่ลงเลยก็ได้แท็บดังแน่นอนถ้าบล็อกเอาพื้นที่ได้นะครับโอเคอันนี้รีบาวแล้วดังซ้ำได้นะครับช่วยคอนเฟิร์มแต้มนะอันนี้จะเป็นแอร์อุ๊บแบ็กดังแป๊บหนึ่งนะขอดูท่าก่อนแอร์อุ๊บทูแฮนด์สแลมดังก็ไอตัวละครเนี้ยท่าดังมันทื่อง่ายๆเลยถ้าดังมันทื่อยิ่งแรงบนนี่บอกเลยว่าไอตัวเนี้ยมันแทบช่วยทำแต้มไม่ได้เลยในการขอบอลแอร์อุ๊บดังนะมันทื่อมากแอนิเมชันมันดูง่ายส่วนไอเนี้ยรีบาวขึ้นแล้วดัง3อันเนี้ยก็ดีนะครับถ้าจะเอาช่วยทำแต้มผมแนะนำนะเป็นทิปอินดังกับท่านี้นะรีบาวแล้วดังซ้ำนะครับในสำหรับคนงบน้อยนะถ้าจะช่วยทำแต้มนะแต่ถ้าไม่ช่วยทำแต้มก็เอาแค่พรรีบาวกับเอาแค่พรบล็อกสามารถเล่นได้แล้วนะตัวนี้นะครับอันนี้ประกบแล้วเดินเร็วขึ้นน่าห่วงเหรอประกบทำบ้าเลยเฮ้ยมันทำอะไรวะเดี๋ยวไอ้นมแล้วไม่ตบเขาหรอท่าทางเมฆดำคุมรบกวนเพิ่มขึ้นนะครับรบกวนลูกชูดเพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วกันเนาะ
ก็เอาไว้หลังๆเลยหรือว่าอาจจะแบบเล่นทีม3แล้วเราต้องเป็นคนโซนเวลาเจอแมนทูแมนอะไรเงี้ยเราอาจจะได้ไปรบกวนแล้วกลับมารีบาวได้อยู่นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับเวลาเล่นแรงนะครับผมไม่ได้เซตทีมเล่นนะตัวละครเนี้ยมันคือต้องยืนใต้แป้นเท่านั้นมันเดินช้ามากฮะคือมันต้องโซนแค่ระยะใต้แป้นออกจากเลยฟรีโทเลยลูกโทษมาก็ทำอะไรแทบไม่ได้ละกลับเข้าไปรีบาวไม่ทันนะครับก็ท่านั้นผมก็ว่าแบบอาจจะแบบหลังๆเลยอันนี้จะเป็นอัลติเมทนะครับลงมาก่อนแล้วค่อยดังอันนี้เกมหนึ่งได้ใช้1ครั้งนะก็ลองดูใช้บัตรแค่3ใบนะครับผมก็คุ้มค่าในการที่อัพคอนเฟิร์ม2คะแนนแต่อัพทีหลังนะคือตัวนี้มันเป็นตัวที่ต้องใช้พรน้อยจริงๆอ่ะก็คือแค่มีท่าเนี่ยตบขั้น1เนี่ยมีตบขั้น1มีเพิ่มระยะบล็อกแล้วนะตบขั้น2เอาไว้ทีหลังก็ได้เราไปโซนบล็อกน้อยมากอ่ะตัวเนี้ยแต่มีโอกาสอยู่แต่ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็รีบาวอันเนี้ยรีบาวต้องอัพนะครับผมส่วนตบอันแรกอัพแค่อันหนึ่งอ่ะรีบาวแล้วก็มีเนี่ยรีบาวเป็นแท็บดังเนี่ยผมว่าควรจะมีเลยมันใช้บัตรแค่ไม่เยอะอย่างเงี้ยแถวเนี่ย12 ใบเองเนี่ยแล้วก็ได้ดังเข้าเป้าก็อัพไปนะครับแค่นี้เลยคือเล่นได้ถ้าเกิดจะเอา OP หน่อยก็เป็นรีบาวแล้วดังซ้ำแบบนี้ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นทิปอินดังใช่ไหมแต่อันนี้ก็ได้ใช้เหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ท่ารีบาวปกติมันกดง่ายกว่าในการที่เราจะไปแท็บดังหรือทิปอินดังส่วนแอร์เลยมันไม่ต้องอัพก็ได้นะครับมันช่วยทำแต้มได้ลำบากนะครับส่วนใหญ่ก็มันเบียวกันอยู่แล้วไม่ค่อยส่งกันอยู่แล้วนอกจากจะทีม3มันถึงจะส่งกันหรือมันไม่ไหวแล้วมันถึงจะส่งเราแทบจะไม่ได้ใช้ไอ้ป้องกันเดินเร็วนี่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยไอ้ยกมือเนี่ยผมว่าไม่ได้ใช้ก็ใช้แค่นี้เลยแล้วอันติลงมากระแทกอย่างเงี้ยตึงแค่นี้ผมว่าใช้ค่าพลังงานสกิลไม่มีอะไรเลยตัวละครเนี้ยจริงๆใช้พรน้อยมากๆผมว่าใครที่แบบไม่ได้เป็นเมนเซนเตอร์ทำไว้ก็ดีมันอัพน้อยเอาเวกก็ไม่ต้องใช้ด้วยอันนี้จะมีอันติเมทตบนะครับถ้าเราจริงจังตัวนี้ท่านี้ต้องมีนะครับผมช่วยได้จริงนะมันตบโคตรไกลเลยนะท่านี้นะครับทำมิ่งในการตบกว้างด้วยนะความสูงในการบล็อกอัพเต็มบวก 0.5 เลยนะครับเป็นสกิลที่พลิกเกมได้เลยนะดูดิอัพจนถึงท่านี้ยักษ์กวอลเลย์บอลครับดูดิอันนี้คือเพิ่มระยะบล็อกด้วยนะถ้าอัพจนถึงท่านี้นะอันนี้คนจริงจังนะควรจะอัพอัลติเมทจนถึงขั้นสุดท้ายเลยนะครับผมใครจริงจังเมนซีนะแต่ใครไม่ได้จริงจังมากก็ไม่ต้องออกไปตบเขาก็ได้เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราพรไม่มีแล้วก็ส่วนอเวกของตัวละครนี้นะครับผมขั้น1เลยนะทุกครั้งที่มูราสกิบาระบล็อกหรือดังสำเร็จจะลดขีดจำกัดพลังงานท่าไม้ตายของโล่แห่งอีจิสหรือค้อนแห่งทอลง2หน่วยซ้อนทับกันได้5อันนี้ก็ถ้าเราตบได้หรือว่าทำแต้มได้นะมันจะมีบัฟเป็นพาสซีฟนะครับผมก็เฉยๆไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะใช้ค้อนแห่งทอคู่กระเด็นทำให้คะแนนสำเร็จสกิลดังทั้งหมดจะได้รับพลังงานเทพเจ้าสายฟ้ามีระยะการปะทะที่กว้างขึ้นอันนี้ก็จะเป็นโอกาสติดไม่ใช่โอกาสติดจะเป็นระยะการติดชนล้มนะครับอย่างเงี้ยกว้างขึ้นนั่นเองครับเวลาเราขึ้นดังแพสซีฟในการฝ่ายตรงข้ามชนแล้วเรากระเด็นนะครับผมก็ตัวนี้ไม่ใช่เมนทำแต้มนะครับก็ไม่ค่อยได้ดังยิ่งแรงสูงนี่แทบจะไม่ได้ดังถ้าเราไม่หลุดถ้าไอ้ใต้แป้นไม่ได้ออกไปโซนข้างนอกเขาแทบจะไม่ส่งบอลให้เราดังเลยนะครับผมอันนี้บล็อกแล้วทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสติดลงไปนอนกองกับพื้นแบบเนี้ยมีโอกาสติดแล้วเราได้พลังงานบวก10ทุกครั้งที่เราบล็อกเนี่ยมันจะกระเด้งแบบนี้เลยฮะคือตบแล้วล่วงลงไปนอนกองกับพื้นได้สะใจแล้วก็ได้พอยต์อีก10พอยต์ซึ่งไม่ต้องเอาเวกก็ได้ไม่ต้องเอาเวกก็ได้ฝ่ายตรงข้ามติดสตันนานขึ้นนะก็สะใจคือตบแล้วล่วงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าไม่จริงจังมากไม่ต้องเอาเวกเสียได้ตังค์เอาไปทำตัวอื่นอันนี้ขั้น6มันจะได้แพสซีฟรีบาวบวก5พอยต์นะถ้าเล่นแบบจริงจังเซนเตอร์จริงๆเลยนะครับค่ารีบาว5พอยต์ถามว่ามีผลไหมมีผลแต่ว่าณปัจจุบันไม่มีผลเท่าไหร่เพราะว่ารูนมันไม่ค่อยมีกันอัพรูนก่อนนะครับผมอันนี้มันอัพเอาเวขั้น6มันได้แค่จัมบอลเว้ยที่เด็ดของมันคือแพสซีฟเอาจริงๆแล้วแพสซีฟไอ้ได้จัมบอลเนี่ยเปิดเพลย์ก่อนไม่ค่อยเฉยๆเหมือนแบบเราได้เปิดเพลย์ก่อนแต่มันไม่ได้การันตีนะมันไม่ได้การันตีว่าเราจะเปิดเพลย์ก่อนแต่มีโอกาสมากขึ้นที่เราจะจัมบอลเปิดเพลย์ก่อนได้นะครับแต่มันคือเอาเวขั้นที่6นะครับผมใครเงินเหลือก็ทำมาได้รีบาวซึ่งไอตัวละครมูราสกิบาระเนี่ยมันไม่ต้องการเอาเวกความเป็นจริงแล้วคือมันไม่ต้องการเอาเวกมันต้องการแค่สกิลเพย์ของคนเล่นเท่านั้นเลยนะที่เหลือก็ตามที่รีวิวไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนอัพพรสวรรค์มิโดริมะชินทาโร่นะครับตัวยอดนิยม
แต่บอกเลยตัวนี้ต้องการพรสวรรค์ที่เยอะนะครับสายฟรีไม่ควรปั้นหรือถ้าจะปั้นนะครับก็ต้องมีตัวละครหลักก่อน1ตัวนะครับแล้วก็มาปั้นตัวนี้แล้วค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับผมตามนี้เลยถ้าพรน้อยเล่นไม่ได้นะครับไม่อเวกเล่นไม่ได้นะสำหรับมิโดริมะเล่นได้กับน้องๆขึ้นแรงบนมาบอกเลยปล่อยบอลไม่ได้เลยนะครับอันนี้ท่านี้ต้องมีนะเป็นท่าหากินของมิโดริมะนะไม่มีก็ไม่มีอะไรละท่านี้ต้องมีนะครับสำหรับมิโดริมะนะครับ2ท่าแรกต้องมานะครับอันนี้กันสตีลแค่ชุดไดอันนี้ต้องมีนะแถวแรกต้องอัพให้เต็มนะสำหรับมิโดริมะถ้าอัพไม่เต็มเขาจะจับเกมลุกเราได้มันจะปิดง่ายมากนะครับท่าลำเนี่ยต้องมีให้ครบนะครับในการเล่นของตัวมิโดริมะนะครับมาแถวที่2ฮะในระหว่างการวิ่งสามารถเตรียมท่าชูตได้เช่นกันทันทีรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมกระโดดชูตทันทีโอเคอันนี้น่าจะหมายถึงรับบอลแล้วลำได้ด้วยนะครับต่อจากสกิลที่อัพมาแถวแรกนะรับบอลได้ไกลขึ้นเตรียมรับบอลจะเข้าสู่ช่วงชาร์จไว้แล้วตั้งแต่รับบอลจนถึงการปล่อยบอลสามารถชู3แต้มแบบโค้งได้จะตบยากขึ้นนะครับอันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะแต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่ฮะโดนหัวบวมโอเคมันจะได้ค่าการรบกวนนะครับต้านรบกวน 5% นะข้อดีของมันแอนิเมชันเนี่ยอาจจะตบเขาเรียกว่าทามมิ่งในการโดนบล็อกอาจจะเล็กลงจริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังตบได้ปกติอยู่นะครับผมอาจจะตบยากขึ้นนิดนึงแต่ที่เด็ดเลยคือการรบกวนบวก5นะยิงลูกสแต็กแม่นขึ้นนะครับก็คือยิงติดรบกวนมีโอกาสลงเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับผมก็ถ้าจะเล่น SG ไอ้พวกการรบกวน 5% เนี่ยมีผลนะครับผมไปคอมโบกับรูนแล้วมันมีผลจริงแต่ถ้าเรางบน้อยจ๋าแถวแรกอัพเต็มนะครับแล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะไอ้ขอบอลวิ่งได้อะไรก็ขอบอลได้ทื่อๆเลยก็ดีก็ได้เหมือนกันขอบอลแล้วเลี้ยงต่ออะไรประมาณนี้นะหรือว่าจะไปเลี้ยงเองก็ได้แถวแรกควรจะเต็มแถวที่2จะอัพก็ไม่อัพก็ได้แล้วแต่สเต็ปของการเล่นของแต่ละคนเลยนะครับส่วนไอ้ท่านี้ต้องอัพนะครับจังหวะที่คลัชเข้ามาชูตแบบนี้นะสามารถยิง2ได้ยิง3ได้ตามในวิดีโอเลยนะครับถ้าเรามีอัลติเมทนะครับไปเดินอยู่ครึ่งสนามเขาจะมาประกบครึ่งสนามนะจังหวะคัทเข้ามาชูตนะครับถ้าเอาเวกขั้น2นะมันจะไกลขึ้นนะตัวประกบอาจจะยืนตำแหน่งเพี้ยนหรือว่าตามไม่ทันได้นะครับในบางกรณีนะครับผมถ้าเราสเต็ปดีพอพื้นที่การำดีพอนะครับท่านี้จะช่วยให้คุณหลอกฝ่ายตรงข้ามได้หลอกว่ามีอันติไปครึ่งสนามเล่นสักกลางเกมไปเดินครึ่งสนามมันจะเดินตามเราเพราะว่ามันกลัวเราอันติครึ่งสนามแล้วเราก็จะคัดเข้ามาชูตแบบนี้ได้นะครับถ้ามันไม่ตามเราก็อันติเลยก็ได้ถ้าเรามีจริงนะครับถ้าเราไม่มีก็ไม่เล่นก็ครอสซ้ายขวาเล่นโอเคอันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่รับบอลแล้วก็แบบคัดเข้าไปชูตอะไรเงี้ยหลอกได้คัดเข้าไปชูตไม่ค่อยจำเป็นนะครับแต่ว่าอันนี้จำเป็นนะครับจังหวะเลี้ยงครอสซ้ายขวาแล้วคัดเข้าไปชูตนะครับจะทำให้มิติการเล่นเพิ่มขึ้นนะครับผมอันนี้นะเนี่ยได้ก่อนแล้วก็คัดเข้าไปชูตโอเคนะอันนี้เกมรับนะครับข้ามไปได้เลยใครจะเล่นตัวปล่อยบอลเกมลุกต้องสุดก่อนเกมรับปล่อยให้เพื่อนเล่นไปเราต้องเกมลุกก่อนถ้าเกมลุกเล่นไม่ได้ไปเล่นตัวอื่นนะครับอันนี้อัลติเมทต้องการเยอะมากอะสำหรับตัวเนี้ยอันนี้อัลติเมทแบบโยกหลอกได้1จังหวะโยกหลอกแล้วไซส์สเต็ปอันนี้ได้ใช้แน่นอนนะปลดล็อกกลไกโยกล้มโอ้มีโอกาสล้มด้วยเหรอฮะอัตราโยกล้มเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เห็นใครล้มเลยไร้ขีดจำกัดไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเลี้ยงบอลหรือการไดร์โอเคจะใช้อันติได้เลยนะช่วงการเตรียมโจมตีสกิลบนพื้นไม่โดนม้าชินทาโร่สามารถใช้3แต้มระยะไกลสุดขีดได้ทันทีก็คือเลี้ยงอยู่สามารถใช้อันติได้คู่แข่งต้องกระโดดขึ้นมาในระยะที่ใกล้กว่าจึงรบกวนเขาได้ดังนั้นมิโดริมะชินทาโร่ใช้3แต้มระยะไกลสุดขีดพื้นที่ถูกป้องกันของตัวเองจะลดลงอันนี้ควรจะมีนะครับสำหรับมิโดริมะนะครับการแบบอันติแล้วมันโอกาสลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ควรจะมีนะครับผมแต่ไม่มีถ้าเราล้ำเก่งก็ได้แต่มันจะล้ำเก่งเพียงพอหรอตัวมันล้ำเหมือนจะดีอะปิดไม่ได้ยากมาก
โดนซ้อน2คนนี่ไม่ต้องปล่อยบอลเลยแต่ถ้ามีสกรีนก็เล่นสนุกนะตัวนี้โอ้อันนี้จะเป็นแคทแอนด์ชูตแบบเร็วมากไม่ค่อยได้ใช้หรอกไอ้ท่าลำอันติได้ใช้เมื่อเพื่อนจ่ายบอลจากเส้น3แต้มเขาก็สามารถใช้รับ3แต้มระยะไกลสุดขีดได้ทันทีรับบอลไกลขึ้นโอเคคืออยู่ตรงไหนก็ใช้ได้อันติไกลขนาดไหนก็คือใกล้อันนี้ใช้อันติแล้วส่งได้ถ้าเราเอาเวกขั้น6เหมือนมันจะส่งได้รัวๆป่ะ3-4 ครั้งเลยจำไม่ได้ส่งแล้วแดชเอาเวกขั้น6อันนี้ส่งกลับหลังเหรอไม่ค่อยได้ส่งเท่าไหร่อ่ะถ้าไม่ได้เอาเวกขั้น6อ่ะผมว่าอัพจนถึงไอ้ไซส์สเต็ปชูตก็พอนะอันไหนวะเนี่ยจนถึงไซส์สเต็ปชูตก็พอนะในการใช้อันติเมทแค่นี้ก็หากินได้แล้วนะครับแล้วก็ไปอัพท่าไดที่บอกมานะครับผมก็สามารถเล่นได้นะอันเนี้ยแต่ว่ามันใช้บัตรเยอะนะสำหรับตัวละครนี้อ่ะไปดูเอาเวกกันนะครับผมขั้น1ขีดจำกัดถ้าไม่ตาย2แบบไดและการฟื้นฟูของมิโดริมะชินทาโร่เพิ่มขึ้น30แต้มแต่จะไม่ใช้พลังงานร่วมกับ3แต้มระยะไกลสุดขีดต่อไปจะกลายเป็นท่าไม่ตายอันนี้ต้องเอาเวกขั้น1ยังไงก็ต้องมีจริงๆมันควรจะขั้น2เลยยังไงก็ต้องมีนะครับจังหวะคัดเข้ามามันจะไกลขึ้นโอเคอันนี้จะเร็วขึ้นด้วยเขาบอกว่าทำให้มีความเร็วเพิ่มขึ้นและระยะที่ไกลขึ้นนะในสกิลในการคัดเข้ามาชูตแบบนี้นะครับผมอันนี้เอาเวกขั้น2ยังไงก็ต้องมีนะฮะถ้าไม่มีผมว่าน่าจะเล่นทำแต้มยากมากถ้าเอาแค่ครอสซ้ายขวาถ้ามีสกรีนก็ลำบากอยู่ดีมิติเล่นไปแค่ซ้ายกับขวาถ้ามีมิติคัดเข้าในด้วยเป็นตรงข้ามจะปิดยากนะครับเมื่อเขายิง3แต้มเข้าทุกลูกจะฟื้นฟูพลังงาน5แต้มอันนี้อันติจะมาเร็วขึ้นเอาเวกขั้น3แต่5พอยต์เองนะเว้ยเมื่อมิโดริมะเผชิญหน้ากับการดังเลยอัพโอเคอันนี้จะเรื่องเกมรับนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปอัพพรสวรรค์เกมรับด้วยนะครับมาเอื้อมหน่วยกับพรสวรรค์ปลุก4นะครับก็คือปลุก2ยังไงก็ต้องทำนะครับผมแล้วก็โดดมาปลุก4เลยในเรื่องเกมรับนะครับผมอีกครั้งหนึ่งก็คือปลุก6เลยมาดูปลุก5กันการขยายขอบเขตจาก 0.3 เมตรเพิ่มขึ้นเป็น 0.4 เมตรและเมื่อใช้สกิลในขอบเขตที่ขยายแล้วจะได้รับบวก 5% 3 แต้มเข้าเป้าเพิ่มเติมโอ้อันนี้แม่นขึ้นนะในแต่ละครั้งของการขยายขอบเขตอันนี้ไม่เข้าใจน่าจะหมายถึงการยิงได้ไกลขึ้นมั้ยยิ่งยิงไกลยิ่งเพิ่มโอกาสลงเหรออันนี้ไม่แน่ใจไม่เข้าใจเหมือนกันนะใครเข้าใจพิมพ์อธิบายเพื่อนด้วยมันแปลไทยเป็นไทยทียังไม่รู้เรื่องเลยระยะเวลาการสปรินต์ล่อหลอกของมิโดริมะชินทาโร่บวก1วินาทีและในระหว่างใช้สกิลรับบอลโจมตีแคทแอนด์ชูตใช่ไหมเตรียมรับบอล3แต้มและรับบอล3แต้มระยะไกลจะมีความเร็วในการชูตที่เร็วขึ้นโอ้อันนี้อันติจะเร็วขึ้นใช่ไหมเตรียมรับบอล3แต้มและ3แต้มระยะไกลมีความเร็วชุดขึ้นมีความเร็วขึ้นอันนี้จะแดดได้ไม่ใช่หรอวะอันนี้แคทแอนด์ชูตเร็วมากค่ะจังหวะอันติหลอกส่งเสร็จมันเดินโคตรเร็วเลยอันนี้เขาบอกว่ามันหลอกส่งได้อันนี้หลอกส่งได้แบบหลายครั้งอันนี้นะอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่คนที่เล่นมีใครเล่นไหมใครเล่นพิมพ์บอกหน่อยคนที่เล่นเขามาบอกผมว่าไอ้ท่าเนี้ยอันติเนี่ยมันหลอกส่งได้หลายครั้งพี่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เล่นใช่ไหมส่งปั๊บมันบอกว่าอันติไม่นับแล้วก็ส่งแล้วก็ไปเล่นอย่างเงี้ยได้ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่กระโดดเท่ากับโล่งใช่ไหมถ้ากับว่ามันอันติฝ่ายตรงข้ามต้องกระโดดบล็อกมันถ้าไม่กระโดดก็เท่ากับโล่งอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยก็คือมันอันติหลอกส่งแล้วมันเดินแล้วก็แคทชูตแบบเนี้ยสบายมีไซส์สเต็ปด้วยไม่จริงเหรอสรุปหลอกส่งได้กี่ทีเซนมันหลอกส่งได้กี่ทีเอาเวกขั้น6หรือมันแค่เร็วขึ้นเฉยๆวันนั้นแชทมาบอกพี่งงเลยหลอกส่งได้อะไรทีเดียวเหรอหลอกส่งทีเดียวมันก็คือใช้เกรดของอันติหลอกส่งปะกดส่งแล้ววิ่งเฉยๆ
ถ้าหลอกส่งได้ทีเดียวอันนี้ก็จะเร็วขึ้นถ้ากับว่ามันเอาไว้แค่ขั้น2ก็เล่นเกมลุกได้แล้วนะส่วนเอาไว้ขั้น4ช่วยเรื่องเกมรับนะถ้าขั้น6ก็จะช่วยให้เราง่ายขึ้นแล้วกันแต่ส่วนใหญ่มันจะใช้เหลี่ยมในการเล่นอยู่แล้วถ้ามันไม่ได้หลอกส่งได้เกิน1ครั้งนะเว้ยอันนี้ก็ไม่ได้โกงฮะอัพเพื่อเอาสแตทวิ่งเฉยๆแค่นี้เหรอก็ถ้าอัพอันนี้ก็จะช่วยให้อันติเร็วขึ้นแล้วกันเนาะปล่อยบอลในจังหวะที่แบบหลอกส่งแล้วเดินแล้วก็แคชแอนด์ชูตอีกทีนึงแบบในวิดีโอแบบนี้ฮะเพราะฝ่ายตรงข้ามมันจะกระโดดนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วว่าไอตัวมิดเดิลเดม้าเวลามันจะทำแต้มได้มันจะเป็นอันติแล้วก็โยกหลอกอีกทีนึงไปยิงมันจะหลุดบ่อยนะครับฝ่ายตรงข้ามต้องดาวซ้ายหรือขวามันเร็วมากฮะถ้าเวกขั้น6ด้วยน่าจะแบบเร็วสุดๆเลยนะครับผมแต่ก็แนะนำแค่เอาเวขั้น2ก็เล่นได้แล้วนะแต่ใครเบียวมากก็เอาเวขั้น6แต่ว่าดูพรสวรรค์ตัวเองด้วยนะครับว่ามันไปถึงไหนแล้วก็ตามนี้ละกันนะครับสำหรับตัวละครมิโดริมะนะครับพรน้อยเล่นไม่ได้ย้ำอีกทีไม่เอาเวขั้น2ก็เล่นไม่ได้ฮะถ้าน่าจะแค่ไซส์สเต็ปซ้ายขวาแล้วชูดก็ไม่ต้องเล่นไปเล่นตัวอื่นนะมันช้าทำลายล้างแชนแนลเรามาพังทำลายความเหงาพังทำลายความเศร้าทำลายล้างแชนแนลลุยไปกับทำลายล้างแชนแนลเกมมีไว้เล่นสนุกเล่นนี่มันสุดๆทำลายล้างแชนแนลลุยไปกับทำลายล้างแชนแนล